บายดีท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกินข้าวอยู่นอกโอซินกับคามีอยากกินข้าวอยู่นอกร้ายวันนี้นะจะไปกินข้าวอยู่ KFC ถ่ายรูปกันโอซินบอกโอซินมาเห็นยังวันนี้เบาเดี๋ยวมากินข้าวไก่พี่น้องมากินข้าวไก่เป็นดาดาอันนี้มากินข้าวไก่ได้พี่น้องกินข้าวไก่แซ่บๆพี่น้องไปวันนี้คามีกับโอซินมากินข้าวไก่เด้อวันนี้นะจมอยากกินตั้งแต่โดนละไปกินแต่โดนแล้วเห็นยังไงกันยังไงลมจับเคนลักกี้ฟรายชิคเก้นทั้งอยากข้าวไก่ทั้งอยากแฮมเบอร์เกอร์ A few moments later. โอเคเย้số yến bé xe cần bộ số nhân nhân tập cái roi bé bò